ไบโอวูแมนแจกทองรถยนต์มอเตอร์ไซค์ท้ายคลิปจะมาบอกกันว่าลุ้นเท่ายังไงแต่ว่ากระซิบว่าง่ายเวอร์จริงๆนะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับทรายนะคะตอนที่ยังไม่ได้เซ็ตผมเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะทรายจะรีวิวแล้วก็ถ่ายดูด้วยนั่นเองนะจ๊ะนอกจากจะมารีวิวแล้วเนี่ยยังมา PR ข่าวนะคะที่แจกเยอะสุดๆเลยนะคะแล้วก็ติดตามง่ายเวอร์นะคะอยากจะทำให้ดูด้วยแล้วกันนะจ๊ะขอมาที่พาร์ทรีวิวกันก่อนนะคะก็หลังจากที่ทรายเนี่ยได้ใช้ตัวนี้เลยนะคะเป็น Magic Hair Repair Set เนี่ยหมดเกลี้ยงไปแล้ว1เซตด้วยกันนะคะอันนี้เป็นเซตที่2นะก็จะมารีวิวให้ได้ฟังกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนแรกที่เริ่มใช้เนี่ยทรายใช้ตอนที่ผมไม่ผ่านเคมีเลยก็คือเป็นผมแบบดำธรรมชาตินะคะแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มไปตามที่ได้บอกไว้ในรีวิวนะแล้วก็ตอนที่ทรายรีวิวไปเนี่ยทรายบอกว่าฟองมันน้อยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอทรายเพิ่มปริมาณของแชมพูนะคะตัวนี้นี่แชมพูนะคะก็คือเพิ่มให้เยอะหน่อยแล้วก็พรมน้ำให้หัวเปียกมากกว่าเดิมหน่อยเนี่ยก็ปรากฏว่าฟองเยอะปกติแฮปปี้ค่ะทรายไปทำสีผมมานะคะนั่นก็คือเป็นสีนี้ก็คือผ่านการฟอก2ครั้งทำสีต่อเลยนะคะ1ครั้งนี่ทำให้แบบผมแห้งมากเวอร์ตอนแรกที่ใช้เซตแรกเนี่ยใช้ตัวแชมพูก่อนแล้วก็ใช้ครีมนวดผมอื่นๆนะคะแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นทรีทเมนต์ซึ่งใจเข้าใจว่าเฮ้ยทรีทเมนต์เนี่ยมันควรจะแบบใช้อาทิตย์ละ1-2 ครั้งก็พออะไรประมาณนี้นะคะใจก็แต่พอฟอกสีผมทำสีมาปุ๊บเอาไม่อยู่ว่างั้นเถอะใจก็เลยเปลี่ยนนะคะเป็นแชมพูแล้วก็ตามด้วยทรีทเมนต์นี้เลยนะคู่นี้ทุกวันเลยนะคะก็คือใช้แบบแทนครีมนวดผมไปเลยนะแล้วก็ตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะโดนใจเพิ่มปริมาณของอันเนี้ยใช้เยอะกว่าเดิมหน่อยนะคะแล้วก็แบบพอกมันไปเลยแล้วก็ปรากฏว่าก็โอเคเลยนะมันเหมือนว่ามันยังแห้งอยู่นะคะใจก็เลยประกาศพลังก็คือใช้ครบเซตตามนี้เลยนะคะก็คือแชมพูทรีทเมนต์นะคะแล้วก็มันจะเป็นตัวที่อยู่ริมนี้นะคะจะเป็นแฮร์เซรั่มตัวนี้แล้วก็ตัวชายโซลูชั่นด้วยเพราะผมเราแห้งมากใช่ไหมคะเราก็จะเพิ่มความเงาด้วยตัวนี้ด้วยนะแต่อันนี้จะเป็นแบบแพ็กเกจใหม่นะคะที่จะมีรูนโชคด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกกันว่ามันเข้าใจแต่ว่ามันมีความง่ายเวอร์จริงๆนะคะอันนี้คือผมที่สระด้วยแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะของไบโอเมนมาแล้วนะเนี่ยจะให้ดูการทิ้งตัวของผมแล้วก็เวลาสะบัดจะสะบัดให้ดูนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าความนิ่มเนี่ยนิ่มนะความนิ่มเนี่ยคือนิ่มนะคะลื่นเบาสบายไม่มันนะคะใจคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากให้ผมรีบแบนอยากให้ผมมีวอลลุ่มนะคะแต่ว่ายังไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากให้ผมมีน้ำหนักหรือว่าผมแห้งมากอย่างของใจเนี่ยผมแห้งมากจากการทำสีจะเห็นได้ว่าผมมันแบบมันเบาอ่ะคือถ้าเกิดตอนแรกใช้ไปมันก็ยังไม่มีข้อเปรียบเทียบใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วแต่พอไปเจออันที่เป็นสูตรบำรุงมากกว่าของแบรนด์อื่นเนี้ยก็ปรากฏว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะผมมันทิ้งตัวได้มากกว่ามีน้ำหนักมากกว่าแต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีไปใช้อันนู้นคือว่าใจว่ามันเหมือนแบบได้อย่างเสียอย่างนึกออกไหมคะคือว่าใจเป็นคนผมหนาผมเส้นใหญ่เพราะฉะนั้นใจก็เลยรู้สึกแฮปปี้กับผลลัพธ์แบบนี้ก็คือที่ว่ามันเบาสบายอะไรเงี้ยไม่รู้สึกหนักหัวเพราะว่าถ้าผมมันมีน้ำหนักมันก็หนักอ่ะนึกออกไหมก็ถึงบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบผมรีบแบนอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบให้ผมเขาอ่ะ ให้ผมเขาอ่ะแบบเหมือนมีวอลลุ่มแบบฟิวมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลองเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับตัวเรานั่นเองนะจ๊ะ2ตัวเนี้ยจากเซตเก่าอ่ะยังใช้ไม่หมดแต่แชมพูกับทรีทเมนต์เนี่ยหมดแล้วนะคะนี่เพราะมันใช้ได้นานมากแล้วเวลาใช้จริงๆอ่ะตามวิธีใช้ตามสื่อแอดโฆษณาต่างๆของเขาอ่ะเขาให้ใช้แค่นี้เองหยดเดียวเนี่ยแต่ว่าใส่เยอะกว่านี้ใส่ชอบอ่ะแล้วมันไม่เหนียวผมเลยขนาดใส่เยอะกว่าที่เขาให้ใช้อ่ะเนี่ยแต่ก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะแล้วก็อย่าดูความฟูของผมก่อนใส่เนาะนี่ใส่นะคะหอมมากเวอร์คือตอนใส่แรกแบบแรกกลิ่นแรงหน่อยหมายถึงว่าหอมแรงมากหน่อยแต่ว่ามันทิ้งเวลาให้เขาแป๊บนึงนะคะมันจะเป็นหอมที่แบบติดทนแล้วดีอ่ะคือยังไม่เจอแบรนด์อื่นที่เป็นกลิ่นนี้แล้วก็ยังไม่ได้ชอบเท่านี้คือชอบจริงๆนะกลิ่นนี้พอใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมผมมันก็จะดูแบบ
อันนี้ใจดูในกล้องนะคะก็คือมันจะเรียบขึ้นเหมือนเป็นลิปออนอะว่าง่ายในความคิดใจนะแต่ว่าจริงๆเขาบอกมันเป็นแบบเซรั่มอาหารผมอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งเหลือเยอะมากนี่ขนาดใช้เยอะมากใช้ทุกวันใช้บ่อยมากยังไม่หมดนะคะตัวนี้แล้วก็เขามีขนาดเล็กขายแล้วด้วยนะคะแต่ตัวเล็กใจไม่ทราบราคาจริงแต่ไม่แพงทุกคนแล้วมันโอเคต่อไปเดี๋ยวใส่อันนี้ให้ดูเลยนะก็คือตัวชายโซลูชั่นแต่ว่าตัวเนี้ยบอกนิดนึงว่าถ้าใส่กำลังดีเนี่ยมันจะแบบเงาวาวแบบดูไม่ออกว่าใส่อะไรเครื่องผมมานึกออกปะหรือนี่ก็ถือว่าเยอะนะจริงๆเหมือนในแอดโฆษณาจะให้ใช้น้อยกว่านี้นะคะแล้วก็ใจจะแบบใช้บริเวณแบบว่าช่วงคนเนี่ยใจเป็นคนผมมันแต่ก็จะไม่ค่อยลงช่วงแบบกลางถึงปลายผมอะเพราะว่าคนผมทำสีอะมันจะแบบเหมือนผมมันจะดูแห้งๆดูสุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะแต่พอเราเคลือบเจ้าตัวเนี้ยมันไม่รู้ดิคือตามสรรพคุณเขาก็บอกว่าบำรุงด้วยนะทุกคนมันก็แบบว่าเหมือนไม่ใช่แค่เคลือบให้เงาอย่างเดียวอะเฮ้ยมันผมนี้ก็ดูดีขึ้นมาเลยปะตัวต่างๆเนี่ยคือมันหอมติดคนพอสมควรอยู่แล้วแต่พอใช้คู่กันทั้งแบบ4อันเนี้ยมันยิ่งหอมคนเข้าไปใหญ่เลยนึกออกปะแล้ววันนั้นพีคมากค่ะวันนี้คือมีแบบว่าเข้าห้องน้ำใส่ผมเสร็จแล้วแล้วก็แบบเติมแป้งต่อเฮ้ยคือหอมแล้วก็แบบดมดูค่อยดูแบบจบเข้าไปในหัวนะคะใส่ผมนี้แล้วก็แบบมันคือแค่นี้หอมมันนี่เป็นความแบบรุ่นใจส่วนตัวนะคะก็ขอให้ไปดูเป็นคงคุณภาพแล้วก็คงราคานี้ไว้นะคะคือนอกจากนี้แล้วก็ยังถูกด้วยนะทุกคนมาถึงช่วงที่ทุกคนร้อยคอกันแล้วนะคะก็คือการชิงโชคนั่นเองนะคะขั้นแรกนะคะไปซื้อผลิตภัณฑ์ไบโอวูแมนนะคะที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะส่งชิงโชคได้2อย่างก็คือแบบส่งฉลากก็ได้หรือว่าจะสแกน QR Code ที่เป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้นะคะชิงโชคต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะมันก็จะเป็นแถบบาร์โค้ดที่แบบมีเคลือบไว้เนาะแล้วเราก็จะขูดออกด้วยเหรียญเนาะแล้วมันก็จะได้เป็นQR Code แบบนี้นะคะจากนั้นใช้มือถือสมาร์ทโฟนที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยเปิดแอปพลิเคชันนะคะที่สแกน QR Code ได้หรือถ้าไม่มีให้กดแอปพลิเคชัน LINE นะคะก็เข้าไปที่ LINE นะคะแล้วก็กดตรงเพิ่มเพื่อนข้างบนนี้นะคะแล้วก็มันจะมี QR Code ตรงเนี้ยนี่ก็จะเป็นหน้าจอให้สแกนเนาะเราก็สแกนไปนี่ก็จะขึ้นแล้วนะคะกดเปิดปึ๊บจะบอกว่าที่มันง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะมันก็จะเป็นหน้าเว็บของ Biowoman ขึ้นมาใช่ไหมคะทุกคนแล้วเนี้ยแค่กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะซื้อจากร้านไหนแล้วก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะคะแล้วก็ลงทะเบียนกดตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่Facebook IG YouTube นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้แล้วก็กดชิงโชคตรงนี้ได้เลยนะคะถึงบอกว่าง่ายเวอร์เริ่มกิจกรรมตั้งแต่1 กรกฎาคมนะคะถึง15 ธันวาคมในปีนี้เลยนะคะทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไบโอเมนของคนไทยนะคะที่คุณภาพคุ้มราคานั่นเองนะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใจด้วยนะคะทุกคนถ้าชอบหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะก็ตอบเองทุกอันเลยวันนี้ไปแล้วฝากดูคลิปอื่นด้วยนะคะ